ใครยังไม่มีรุ่นนี้คือพลาดแล้วนะน้องขายไปวันหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า20บ้านทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเนี้ยแบตเขาอึดมากใช้ได้เป็นวันและที่สำคัญค่ะให้ดูลมของเขาอันนี้คือน้องใช้มาประมาณ5ชั่วโมงแล้วทุกคนแต่ลมของเขาค่ะยังแรงอยู่เลยนะอันนี้คือนั่งกลางแดดกลางแจ้งนั่งคุยกับพี่ๆกลางแดดกลางแจ้งแบบนี้เหงื่อก็ยังไม่มีบนหน้าเลยทุกคนบอกเลยว่าตัวเนี้ยแรงมากแรงจริงและที่สำคัญได้มาแค่2ใบแดงเท่านั้นเองใครที่อยากได้พัดลมที่แรงใช้งานได้ยาวนานคุณภาพดีราคาถูกแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ